สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับช anel กินได้อร่อยด้วยเดี๋ยววันนี้เราจะมาทำเห็ดหอมผัดน้ำมันหอยกุ้งสดกันครับก่อนอื่นเราก็มาดูส่วนผสมทั้งหมดก่อนเลยนะครับวันนี้ผมก็จะมีเป็นเห็ดหอมสดครับอันนี้ก็ล้างทำความสะอาดแล้วก็หั่นไว้เรียบร้อยนะครับวันนี้ผมก็จะหั่นเป็นชิ้นที่ขนาดใหญ่นะครับถ้าเกิดเป็นดอกใหญ่ก็จะผ่าครึ่งเอาถ้าเกิดเป็นพวกดอกที่เล็กหน่อยก็จะไม่ได้ผ่าเลยนะครับอันนี้ก็เลือกหั่นได้ตามความชอบนะครับกุ้งสดครับอันนี้ก็ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับแกะเปลือกแล้วก็ผ่าหลังเอาเส้นดำออกให้เรียบร้อยนะครับต้นหอมครับกระเทียมอันนี้ก็ทุบๆแล้วก็หั่นหยาบๆไว้เลยนะเสร็จแล้วเราจะปรุงรสด้วยซอสหอยนางรมซีอิ๊วขาวน้ำตาลทรายแล้วก็พริกไทยป่นนะครับโอเคครับมาเริ่มลงมือทำกันเลยครับก่อนอื่นก็ตั้งกระทะให้ร้อนก่อนนะครับกระทะที่ผมใช้วันนี้จะใช้เป็นกระทะเหล็กนะครับถ้าเกิดใครใช้เป็นกระทะเหล็กอย่างนี้ก็ให้ตั้งวอร์มกระทะให้ร้อนก่อนนะครับเวลาที่เราผัดอาหารมาแล้วอาหารจะไม่ติดกระทะนะครับนี่รอให้เขาร้อนจนควันขึ้นอย่างนี้เลยนะนี่จะเป็นเทคนิคเลยนะครับพอกระทะร้อนได้ที่แล้วก็น้ำมันครับใส่ไปพอประมาณครับปิ้งน้ำมันให้ทั่วกระทะครับแล้วก็ตามด้วยกระเทียมครับเราใช้กระทะเหล็กมาผัดก็จะทำให้เราผัดอาหารได้ความหอมอร่อยนะครับแล้วตามด้วยกุ้งสดได้เลยครับใช้ไฟแรงเลยนะครับเราผัดไม่นานครับเมนูนี้ผัดให้กุ้งเขาโดนความร้อนแป๊บนึงครับจะได้ความหอมกระทะมากครับพอกระทะร้อนได้ที่ก็เบาไฟลงนิดนึงก็ได้ครับกุ้งสุกได้ประมาณ 40% นี้ก็เห็นหอมครับจานลงไปได้เลยนะเร่งไฟกลับขึ้นมาครับมีฉ่าให้เห็ดหอมแล้วก็กุ้งสดเขาโดนกระทะกับน้ำมันร้อนๆนะครับจะได้ความหอมมากเมนูนี้ก็จะเป็นเมนูที่ทำง่ายครับแต่ว่าทานอร่อยนะหอมดีมากเลยครับพอฉ่าน้ำมันร้อนได้ที่แล้วก็ลดไฟลงนิดนึงน้ำเปล่านะพอประมาณครับใส่น้ำลงไปจะช่วยให้เห็ดสุกง่ายๆยิ่งขึ้นนะครับแต่ว่าเราต้องฉ่าตอนแรกให้เขาโดนความร้อนจนหอมก่อนแล้วก็ปรุงรสชาติได้เลยครับน้ำตาลทรายครับประมาณนี้ซอสหอยนางรมครับซีอิ๊วขาวแล้วก็พริกไทยป่นครับมีตามความชอบได้เลยนะครับแล้วก็เร่งไฟแรงกลับขึ้นมานะครับผัดคลุกเคล้าให้ผสมเข้ากันดีเลยครับเห็ดหอมพอเริ่มสุกแล้วก็จะหอมดีมากครับอันนี้กุ้งก็จะเกือบจะสุกได้ที่แล้วนะครับแล้วก็ลองชิมรสชาติดูนะครับโอเคเลยครับอร่อยแล้วตามด้วยต้นหอมได้เลยครับผัดคลุกเคล้าให้ต้นหอมโดนความร้อนหน่อยครับเท่านี้แหละครับเสร็จแล้วปิดเตาได้เลยครับทำง่ายมากน่าทานสุดๆครับก็ลองทำตามกันดูนะครับทำไม่ยากเลยครับขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับถ้าเกิดชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมขอตัวไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ